นะว่าเอ้ยรอบที่4เราไม่ได้อ่ะค่ะตอนนี้หนูจะทำอะไรอยู่คนเราอยากได้อะไรอ่ะมันต้องทำให้เต็มร้อยการพาดหัวข่าวนี้ทำร้ายดิฉันมากหนูว่าโดนด่าจากเรื่องนี้เยอะมากเลยมาฟังเทปนี้นะวีนาก็อยากจะบอกเขาว่าอย่าไปสนใจเสียงของคนอื่นเพราะไม่มีใครที่จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต This is All Stars Unfiltered แล้ววันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกับนางงามยอดนักสู้ที่สามารถกลับมาสร้างตัวตนที่แข็งแกร่งได้ยิ่งกว่าเดิมค่ะขอต้อนรับน้องวีนา Miss Universe Thailand 2025 และ First Runner Up Miss Universe 2025 ค่ะสวัสดีค่ะสวยหวานมากขอบคุณค่ะวันนี้ดีใจมากที่วีนาได้มาคุยกับพี่อ๋อซึ่งวีนาไปดูมาว่าพี่อ๋อเนี่ยเป็น Miss Grand Thailand คนแรกแล้ววีนาก็เป็นวีนาก็เป็น MUT คนแรกของบอสนวัตเหมือนกันเราเป็นตำนานตำนานเจอตำนานมูนินเจอมูตาแซวค่ะเป็นยังไงบ้างกับครอบครัว MGI อยู่มาประมาณหลายเดือนแล้วเนาะเป็นยังไงบ้างได้อะไรมาจากเวทีนี้บ้างก็ตอนนี้จะครบ1 ปีแล้วที่ได้เยอะมากๆเลยคือประสบการณ์พี่อ๋อเพราะก่อนหน้านี้บอกตรงนะว่าเป็นคนที่ไม่เคยร้องไม่เคยเต้นเรื่องของการเป็นศิลปินหรืออะไรอย่างเงี้ยวีนาไม่ถนัดเลยแต่พอมาอยู่ที่นี่โอ้โหงานร้องงานเต้นงานคอนเสิร์ตเนี้ยมาบ่อยมากจนเรารู้สึกว่าแบบไม่ได้ละฉันจะต้องแบบพัฒนาตัวเองให้เวลาออกไปแล้วเนี่ยเราทำได้จริงแล้วมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราอยู่ที่นี่แล้วมันมีแรงพุชให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นตลอดเวลาโอ้โหอันนี้เห็นไหมว่าได้สกิลใหม่ๆเนาะจริงๆก็ทำให้เราได้เรียนรู้ตัวเองมากขึ้นนะอาจจะค้นพบอะไรที่เราแบบไม่คิดมาก่อนว่าจะทำได้ไหมอย่างเรื่องร้องเต้นเนาะร้องเพลงนี้คือตั้งแต่เด็กก็คือ0ค่ะนี่แหละดีกว่านี่แหละที่บอสบอกว่านี่แหละเป็นนางงามพร้อมใช้ค่ะพร้อมใช้จริงๆอยากจะมาเข้าเรื่องที่แบบว่าจิตใจกันนิดนึงน้องวีนาเนี่ยก็ผ่านมาหลายเวทีสำหรับ Miss Universe เนาะรอบนี้เป็นรอบที่4แล้วก็ประสบความสำเร็จแต่ว่าระหว่างทางตลอดเจอร์นี่ที่ผ่านมามีวันไหนไหมที่รู้สึกว่าอยากจะยอมแพ้รู้สึกว่าอยากจะพอแล้วหนูสู้กับตัวเองยังไงคือระหว่างทางมันมีหลายครั้งเลยพี่อ๋อที่วีนารู้สึกว่าเหนื่อยไม่อยากทำแล้วแล้ววินาก็ให้ตัวเองพักแล้วก็ process กับความรู้สึกเหล่านั้นนะคะว่าแบบจริงๆแล้วสิ่งที่เราต้องการจากการประกวดนี้คืออะไรถ้าเราเหนื่อยมันเพียงพอไหมที่เราจะล้มเลิกแล้ววินัยเป็นอีกคนนึงที่คุณป้าเองคุณแม่เองสอนมาตั้งแต่เด็กเลยว่าลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตนคือไม่ว่าจะพรหมลิขิตฟ้าลิขิตมาว่ายังไงก็ตามเราเกิดในครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวยไม่ได้เรียนโรงเรียนที่ดีมากตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องสู้ขยันขันแข็งด้วยตัวเองเพื่อที่จะถีบให้ตัวเองไปอยู่ในที่ที่เราอยากจะอยู่หรือว่าเป็นคนที่เราอยากจะเป็นตั้งแต่ตอนสอบเข้ามหาลัยเหมือนกันวีนาก็พยายามเรียนเกรดดีๆเลยเพื่อที่จะได้ทุนแล้วพอได้ทุนเนี่ยมันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เหมือนเป็นรีวอร์ดหรือว่าเป็นรางวัลให้กับเราว่าแบบเฮ้ยถ้าเราไม่ยอมแพ้จริงๆเราตั้งใจจริงๆเราทำได้ทุกอย่างนะที่เราอยากจะทำเพราะฉะนั้นมาถึงช่วงประกวดแล้วเนี่ยการประกวดมันเหนื่อยมากไม่ใช่แค่เหนื่อยกายอย่างเดียวนะเหนื่อยมากยิ่งมาประกวดตอนแก่คือเหนื่อยมากค่ะคือเหนื่อยใจเพราะว่าเราอาจจะต้องเจอดราม่าในแต่ละเรื่องเลยบางทีเรื่องคิ้วเรื่องตาเรื่องชุดคือมันสารพัดดีเทลเลยใช่คือเรื่องความสวยเนี่ยแล้วแต่คนก็ชอบไม่เหมือนกันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องเจอเนี่ยมันก็ต้องจิตแข็งมากพอสมควรกดดันขนาดไหนแล้ว manage ความกดดันยังไงปีแรกๆที่มาประกวดเนี่ยกดดันมากเพราะว่าก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะมีคนมาชื่นชอบเราจะมาเชียร์เราเยอะขนาดนี้แล้วพอถึงเวลาเราได้ออกไปโชว์จริงๆแล้วเนี่ยพอเราได้เจอคนเยอะๆเราก็มีอาการตื่นเต้นตื่นตระหนกเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกเลยที่วีนาได้แบบออกไปอยู่บนเวทีได้เพอร์ฟอร์มอะไรอย่างเงี้ยค่ะก่อนหน้านี้ก็คือไม่ได้มีประสบการณ์ในวงการบันเทิงเลยคือพี่เคยเจอหนูตั้งแต่อายุ18ไหมนะตอนที่กำลังจะประกวด Miss Universe ครั้งแรกคือน้องใสมากเราเจอกันโดยบังเอิญเนาะก็คือยังดูเด็กต่างจากตอนนี้มากตอนนี้คือโตเป็นสาวแล้วคือเรียกว่าเห็นการเติบโตของน้องมาตลอดค่ะวันนี้คือแบบมาไกลจริงๆก็เรียกว่าเราคิดว่าเราตัวตนตัวเองเป็นอย่างนี้ไหมหรือเราฝืนอยู่ไหมวินาว่าตัวตนของเรามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆอยู่ที่สภาพแวดล้อมกับประสบการณ์หรือว่าสกิลใหม่ๆที่เราได้เรียนในชีวิตค่ะตอนเด็กๆเนี้ยเป็นเด็กเรียบร้อยมาก
ไม่เข้าสังคมไม่งานสังคมกิจกรรมสังสรรค์เลยไม่มี จำได้ว่าน้องไม่ค่อยพูดใช่แล้วพอเราเริ่มมาอยู่ในสังคมอยู่ในวงการบันเทิงมากยิ่งขึ้นยิ่งมาอยู่ MGI เนี่ยโอ้โหเขาพุชให้เราจะต้องเจอคนตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่วินาจะเป็นเด็กที่เงียบหรืออะไรเงี้ยคือเมื่อก่อนยอมรับว่าเป็น introvert จริงๆแต่ว่ามันไม่ introvert ไม่ได้ละเพราะว่าเจอคนตลอดเวลาอย่างน้อย10คนทุกวันในการทำงานเนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้การที่จะทำ small talk คุยกับคนอื่นเพราะถ้าเราไม่คุยเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าบรรยากาศในการทำงานเนี่ยมันก็จะไม่ได้บรรลุเป้าหมายแบบที่เราอยากจะได้เพราะฉะนั้นคือตัวตนของวีนาเนี่ยถามว่าฝืนไหมมันไม่ได้เรียกว่าฝืนดีกว่าค่ะเพราะว่าวีนาเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามสถานการณ์สภาพแวดล้อมที่อยู่เพราะว่าสิ่งสำคัญที่วีนาชอบมากที่สุดเลยในการเป็นมนุษย์ก็คือสามารถเป็นคนที่ adaptive ได้กับทุกอย่างคือปรับตัวเข้ากับทุกอย่างได้เจออะไรแล้วก็เราสามารถปรับที่จะทำให้สภาพแวดล้อมนั้นน่ะมันเข้ากับเราได้มากยิ่งขึ้นอย่างนี้เรียกว่ามี growth mindset นะทุกคนแล้วอย่างนี้พี่สงสัยอย่างหนึ่งก็คือโอเคเราอ่ะผ่านเวทีนางงามมาหลายเวทีก็มีแบบล้มเหลวมาบ้างเนาะหนูคิดว่าอันไหนเป็นความล้มเหลวที่แบบเจ็บที่สุดแล้วหนูอ่ะกลับมาแข็งแกร่งได้ยังไงวีนาไม่เป็นคนแรกที่ไม่เชื่อเรื่องของความล้มเหลวเพราะเรารู้สึกว่าแบบถึงแม้ว่าเราจะมากวดมา3 รอบเราไม่ได้ที่1อ่ะมันไม่ได้หมายความว่าสิ่งเหล่านั้นมันคือ failure แต่มันคือบทเรียนที่เราจะต้องเรียนรู้เพื่อที่ว่าจะทำให้ดีขึ้นในครั้งต่อไปถ้าเราจะกลับมาแต่ถามว่าสิ่งที่ทำให้มันกระทบจิตใจเรามากที่สุดอะเมื่อย้อนกลับไปมองดูเนี่ยพอมาถึงปัจจุบันเนี้ยเราได้มีเวลากับตัวเองมากยิ่งขึ้นอะวีนารู้สึกว่าวีนาให้เวลากับตัวเองกับครอบครัวน้อยเพื่อที่จะอยากจะทำตามความฝันเราให้เวลากับเพื่อนเราน้อยด้วยเพราะว่าเราต้องการคุมอาหารเราต้องการฟิตเราต้องการเรียนไปสังสรรค์กับเพื่อนใช่เราต้องการเรียนอยากเรียนนู่นเรียนนี่มันจะทำให้เราเนี่ยไม่มี energy ไม่มี mental health space หรือว่าไม่สามารถที่จะไปเจอกับคนได้เลยอะเพราะว่าอาหารการกินเพื่อนชวนไปกินหมูกระทะไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะต้องดูแลหุ่นคือเป็นอย่างนั้นแล้วเป็นคนฟิกซ์มากเราเป็นคนอ้วนง่ายเราก็จะรู้เลยว่ายิ่งไปสังสรรค์ไปดื่มอะไรเงี้ยเชื่อไหมว่า8 ปีที่ผ่านมาวีนานับครั้งได้เลยว่าวีนาดื่มไปกี่วัน2 วันไม่เคยเกินอะไม่เกินไม่ถึงทั้ง8 ปีนะไม่ใช่ต่อปีนะทั้ง8 ปีเลยอะแล้วเราก็มานั่งคิดว่าเราทุ่มเทกับมันมากก็จริงนะแต่ว่าเราไม่ให้บาลานซ์เลยอะแต่พอเราคิดอย่างนี้เราก็กลับมาเคยดูคนคนนึงพูดในพอดแคสต์ว่าคนที่มันอยากจะได้จริงๆอะมันไม่มีคำว่าบาลานซ์หรอกเขาอยากจะได้เขาจะทำจนกว่าเขาจะได้อะแล้วพอเขาได้แล้วเขาก็จะมา realize ตอนนี้แหละว่าเธอฉันไม่ได้มีเวลาให้ครอบครัวเลยอะฉันไม่ได้มีเวลาให้ตัวเองเลยฉันไม่ได้มีเวลาให้เพื่อนเลยอะพอถึงตอนนี้แล้วอะก็เข้าใจนะถ้าเพื่อนจะงอนครอบครัวจะงอนเขาก็ไม่เคยบอกกับเราหรอกแต่พอเรามาถึงตรงนี้เราแบบเราต้องมี space ให้กับคนเหล่านี้เพราะเขาก็สำคัญกับเราเหมือนกันตอนนี้ก็เรียกว่ากลับมามีพื้นที่ให้เขามากขึ้นไหมใช่เพราะเราก็ประสบความสำเร็จแล้วแหละมาไกลมากแล้วจริงๆเราก็แบ่งเวลาให้ครอบครัวมากขึ้นให้เพื่อนมากขึ้นถูกไหมคะก็ดีใจกับน้องด้วยนะครอบครัวก็น่าจะแฮปปี้ขึ้นเห็นน้องยิ้มแบบเนี้ยพี่อยากรู้ว่ามีวันไหนไหมที่เวลาทำงานเวลายิ้มนะแต่ข้างในมันไม่ยิ้มเลยน่าจะมีวันประกวดช่วงประกวดอะไรเงี้ยเก็บตัวอะไรเงี้ยเล่าให้ฟังได้ไหมนอนน้อยมากก็คือนอน4 ชั่วโมงนอน3 ชั่วโมงค่ะข้างในเนี่ยไม่ยิ้มอยู่แล้วล่ะแต่ว่าข้างในจะหลับใช่ข้างในจะหลับอย่างที่2คือเจอดราม่าไปด้วยดราม่าบางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องชุดบ้างเรื่องอะไรอย่างงี้บ้างอะคิ้วตาจมูกปากใช่ดราม่าในการประกวดบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบโอ้โหวันนั้นอะแกฉันยิ้มยากมากคิดในใจกับตัวเองแต่ว่ามันคือหน้าที่ของเราในการเป็นตัวแทนของจังหวัดหรือเป็นตัวแทนของประเทศที่เราจะต้องเพอร์ฟอร์มเพราะว่าเราไม่สามารถเอาความรู้สึกของเราเองอะมาเป็นตัวแสดงได้เพราะเราไม่ได้ represent ตัวเองอยู่แค่คนเดียวเรา represent คนทั้งจังหวัดคนทั้งประเทศและหลายๆคนรอดูเราอยู่ไอ้เรื่องอารมณ์อะเก็บไว้ก่อนก็ได้แล้วพอถึงเวลามีเวลากับตัวเองมีเวลากับครอบครัวกับเพื่อนค่อยแบบระบายออกมาว่าอันนี้ไม่โอเคอันนั้นไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนเราเป็นทับหน้ามันมีคนมากมายอยู่ข้างหลังเราแล้วเขาก็มีความหวังกับเราวินารู้สึกว่ามันเป็นอีกหนึ่งความ professional อย่างหนึ่งนะคะในการที่จะเป็นนางงามเพราะแน่นอนว่านางงามก็จะต้อง
ยิ้มอยู่แล้ว ค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ถึงกับขั้นว่าแบบเฮ้ยเราจะต้องเฟกนะเราจะต้องเป็นอีกคนนึงนะคือเข้าใจแหละว่าข้างในฉันเจ็บอะแต่ฉันก็มาที่นี่เพื่อที่ฉันอยากจะส่งต่อ energy ดีๆให้กับคนอื่นนะฉันก็ไม่ได้อยากจะส่งต่อ negative energy ให้คนอื่นเราก็รู้สึกว่าเราเจอมาแล้วเราก็ไม่อยากให้คนอื่นมาเจอซ้ำด้วยอย่างเงี้ยก็เลยมองว่ามันก็มีบางวันที่เราอาจจะแบบยิ้มยากหน่อยแต่ว่าเราก็ต้องทำให้เต็มที่ที่สุดเพราะว่าการประกวดนางงามมันเกิดขึ้นใน1 เดือนอะมันก็จบไปเลยตลอดชีวิต มันทุกอย่างจะผ่านไปไวมาก ใช่ คิดเหมือนพี่ไหม ใช่ มันผ่านไปยิ่งคืนไฟนอลนะ ผ่านไปไวมาก เวลาแบบ 2-3 ชั่วโมงคือปุ๊บเดียวเสร็จประกาศมงลง ใช่ อันนี้ใกล้จะประกวด Miss Universe แล้ว ค่ะ มีคนทางบ้านฟังอยู่ตอนนี้ มี ค่ะ น้องๆนางงามที่กำลังมองเรามา แล้วคนที่อาจจะเคยแพ้มาก่อน คนที่กลับมาประกวดใหม่ ค่ะ อยากจะบอกอะไรกับเขาไหมคะ วีนาก็อยากจะบอกเขาว่าอย่าไปสนใจเสียงของคนอื่น เพราะไม่มีใครที่จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต เขาไม่ได้อยู่กับเราในเวลาที่เราลำบาก เขาไม่ได้อยู่กับเราในวันที่เราจะต้องฝึก เราจะต้องเจออะไรหนักๆมากๆ เพราะฉะนั้นเขาไม่มีวันที่จะเข้าใจเรา 100% หรอกค่ะ สิ่งที่จะต้องฟังให้มากที่สุดเลยคือนี่หัวใจของตัวเอง แล้วก็อย่าใช้หัวใจมากไปใช้นี่ด้วย ใช้สมองด้วย เพราะว่าถ้าใช้หัวใจมากไปเนี่ยบางครั้งอะความรู้สึกมันจะล้นมันจะโอเวอร์มึงมากกับการประกวดมันมีหลายอย่างเกิดขึ้น ใช้สมองใช้หัวใจแล้วก็เอาตัวเองมาเป็นที่หนึ่งร่างกายจิตใจ อย่าเอาอย่างอื่น ถึงแม้จะเป็นความฝันก็ตาม เราต้องเอาร่างกายของเรามาก่อนสุขภาพสำคัญที่สุด แล้วทำให้เต็มที่เข้าใจแหละว่าช่วงประกวดอ่ะมันไม่มีบาลานซ์หรอกคนเราอยากได้อะไรอ่ะมันต้องทำให้เต็มร้อยแล้วเมื่อเราทำได้แล้วอ่ะเราค่อยมาหาบาลานซ์ในชีวิตก็ได้ก็สู้ให้เต็มที่ก่อน ค่ะ อยากรู้ว่าตอนที่ประกวดอ่ะเราก็หวังว่าจะได้มงกุฎเนาะ ค่ะ แล้วเรา manage expectation เรายังไงสมมุตินะว่ารอบที่4เราไม่ได้อ่ะ ค่ะ ตอนเนี้ยหนูจะทำอะไรอยู่ ถ้ารอบที่4ไม่ได้หรอตอนนี้ ถ้าหนูไม่ได้มงหนูก็คงเป็นรอง1ใช่ไหมคะตอนนี้ ใช่ก็จะเป็นรองหนึ่ง ก็จะเป็น Miss รอง Universe อะไรสักอย่าง Thailand ใช่ ก็คงจะดีลกับตัวเองจบไปตั้งแต่ตอน MUT แล้วแหละว่าโอเคฉันทำเต็มที่ที่สุดแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็คนที่ได้เขาก็ต้องแบบสมควรที่จะได้จริงๆเพราะว่าเราเองก็เต็มที่หลายๆคนก็เต็มที่เหมือนกันเขาอาจจะฟิตในโพสิชันนั้นมากกว่าเราแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราอ่ะไม่ดีตรงไหนเราก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเองไปทำอย่างอื่นได้ อาจจะหาโอกาสให้กับตัวเองใหม่ๆเช่นด้านการแสดงละครหรืออะไรเงี้ยเราก็ยังคงที่จะทำโปรเจกต์ที่เราอ่ะรู้สึกว่ามันทัชกับเรามากๆเลยเรื่องของชีโร่เราก็อยากจะส่งต่อให้กับคนอื่นตลอดนะคะแต่ว่าวันนี้ก็โชคดีที่ว่าชีชนะละเนาะก็รู้สึกดีใจนะคะแล้วก็ได้ผ่าน MU มาแล้วด้วยมันก็เลยทำแล้วก็ไปถึงรอง1ด้วย ค่ะขอบคุณมาก ไกลอันนี้มัน ง่ายนะคะ เกินฝันไหมไปถึงรอง1 MU อ่ะเกินฝัน จริงๆฝันไว้ว่าอยากได้ที่1 โอ้ แต่ว่าถามว่ารอง1อ่ะมันดีมากแล้วเหมือนกันเราเองก็ทำเต็มที่แล้วแน่นอนว่าการประกวดการแข่งขันมันก็มีหลายแฟกเตอร์มีเรื่องของ performance มีโชคมีดวงอาจจะดวง 1% แต่สุดท้ายมันก็คือ 1% ที่ทำให้เราไม่ชนะก็ได้อะไรอย่างเงี้ย อยากบอกอะไรคนที่เขาเคยแบบสบประมาทเราสบประมาทแบบมองว่าอาจจะไม่ได้ขนาดนี้นะคงมาไม่ไกลหรอกอยากจะบอกอะไรกับเขาวีนามองว่าคนที่เก่งกับคนที่ขยันน่ะคนที่ขยันมักจะไปได้ไกลเสมอวีนาจะไม่ใช่คนเก่งตั้งแต่แรกหลายๆคนอาจจะเจอวีนาตอนที่วีนาไม่พร้อมเลยก็ได้อาจจะตอบคำถามไม่เก่งเดินไม่ดีเขาอาจจะรู้สึกว่าอุ๊ยอาจจะไม่ได้อยากเชียร์แต่ว่าความขยันความสู้ของวีนามันทำให้วีนามันมีวันนี้ได้แล้วก็วีนาเองก็อยากจะให้ทุกคนให้โอกาสคนที่ขยันเหมือนกันเพราะว่าเขาเองก็ทุ่มเทมากๆถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีพรสวรรค์หรือเขาจะไม่ได้เก่งมากแต่เขาพยายามตรงจุดนี้วีนาว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากๆแล้วจะทำให้คนคนนั้นไปถึงฝันได้ขอขยี้อีกนิดนึงคือช่วงเนี้ยมันก็จะมีคนที่ชอบมา discredit น้องว่าก็ที่ชนะเพราะว่ามาหลายรอบแล้วไงเขาอาจจะสงสารก็ได้ก็เลยให้มงเราอะรู้สึกยังไงแล้วก็อยากจะบอกเขาว่ายังไงวีนามองว่าความสำเร็จถ้ามันได้มาแต่ครั้งแรกอะมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะวีนายินดีด้วยจริงๆสำหรับคนที่ได้ตั้งแต่ครั้งแรกแต่ว่าสำหรับวีนาชีวิตวีนามันไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้ววีนาก็เลย look up to คนที่เขาไม่ได้สำเร็จตั้งแต่ครั้งแรกเหมือนวีนาไม่ว่าจะเป็นเปียอลอนโซ
เขาก็มาประกวด3 รอบใช่แล้วก่อนหน้าที่เขาจะได้ Miss Universe ฟิลิปปินส์เขาก็เคยประกวดอีกหลายเวทีเลยไม่ว่าจะเป็นแคทริโอนาเองเขาก็ประกวดหลายเวทีมากๆเลยหรือว่าแม้กระทั่งคนที่เรา look up to หรือว่าแบบเห็นเขาเป็นไอดอลในเรื่องของธุรกิจไม่ว่าจะเป็น Bill Gates ไม่ว่าจะเป็น Elon Musk ไม่ว่าจะเป็นโอ้โหอีกหลายคนเลยอะเขาไม่ได้ประสบความสำเร็จจากการจัดตั้งบริษัทครั้งแรกนะกว่าที่เขาจะได้แต่ละอย่างมามันลองแล้วลองอีกล้มแล้วล้มอีกแต่สิ่งที่สำคัญคือเขาไม่ยอมแพ้และเขาไม่ได้ไปฟังเสียงคนรอบข้างว่าเฮ้ยจะทำหลายรอบแล้วหยุดดีถ้าเขาหยุดอะทุกวันนี้ก็จะไม่มีSpaceX หรือเปล่าใช่ก็ไม่มี SpaceX เราจะมี Tesla ไหมใช่ไม่มี Amazon ไม่มี Microsoft สิ่งเหล่านี้มันคือสิ่งที่ได้ใจเรามากๆแล้วเราเองก็อยากจะเป็นตัวอย่างแบบนั้นให้กับเด็กที่ไม่ได้มีต้นทุนเหมือนเราเราไม่เคยบอกว่าคนที่ได้ที่1ชนะครั้งแรกเนี่ยฟลุกเราดีใจกับเขาที่เขาอะโหได้เลยครั้งแรกเขาไม่ต้องเหนื่อยมาหลายรอบเหมือนเราแต่เราอาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นไงเราอาจจะต้องพยายามเราต้องฝึกฝนกว่าที่เราจะทำได้เราต้องไปหา resource เพิ่มนั่นมันก็เป็นสิ่งที่เราดีใจกับความเป็นตัวเองเหมือนกันตรงที่ว่าเราได้ประสบการณ์จากตรงนั้นมาเยอะมากๆเลยแล้วทำให้ทุกวันนี้เราพร้อมไม่ว่าจะมีอะไรเข้ามาก็ตามในชีวิตเพราะฉะนั้นวีนาก็อยากจะบอกคนที่พยายามอยู่เหมือนกันว่าอย่าให้ใครมาลดทอนคุณค่าของคุณจากการที่คุณเป็นคนที่ขยันเป็นนักสู้พยายามไม่ว่าเขาจะบอกว่าคุณแพ้แล้วแพ้เล่ามันไม่ใช่สิ่งที่สำคัญเลยสิ่งที่สำคัญคือตรงนี้เชื่อตัวเองรักในสิ่งที่ตัวเองเป็นถ้าเราอยากจะทำอะไรให้สำเร็จพยายามให้ถึงที่สุดแล้ววันหนึ่งทำได้แน่นอนแล้วคุณไม่จำเป็นจะต้องกลับไปบอกคนเหล่านั้นหรอกค่ะว่าฉันทำได้แล้วนะเขาจ้องดูคุณอยู่เสมอความสำเร็จและความสุขของคุณน่ะคือสิ่งที่มันจะชนะได้ทุกอย่างบนโลกใบนี้แล้วมันคือสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณจะทำให้กับตัวเองได้ค่ะปรบมือตอบเก่งมาก ได้คิดไหมหรือมันพลั่งพลูออกมาเป็นระบบออโตเมชันคืออะไรตอบไวแล้วก็ตอบดีมากคือหนูไปก่อนหน้าที่หนูจะเรียน acting ใช่ไหมคะค่ะครูบอกว่าพอไปเรียนวันแรกครูบอกว่าใช้สมองเยอะมากเลยนะเธอเป็นคนไม่ใช้ความรู้สึกเลยแล้วหนูก็เลยมานั่งคิดกับตัวเองที่ฉันใช้สมองเยอะเพราะว่าที่ผ่านมานี่ฉันต้องเจออะไรเยอะมากแล้วการที่เราจะต้องออกไปตอบสื่อหรืออะไรต่างๆในฐานะที่เราเป็นผู้เข้าประกวดเราต้องคิดวิเคราะห์ในการตอบให้ดีเราจะใช้อารมณ์เราอย่างเดียวไม่ได้เพราะเราต้องเจอดราม่าเยอะมากเลยมันก็เลยอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ปิดกั้นความรู้สึกของเราไว้ทำให้เราเป็นคนที่แล้วก็กดนิดนึงใช่กดความรู้สึกเราไว้แล้วก็ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกออกมาแต่โชคดีที่ว่าวีนาได้ไปเรียนแล้วเขาก็ช่วยแกะตรงนี้ออกมาแล้วเราก็รู้สึกว่าทุกวันนี้ในการที่เราจะตอบคำถามว่าเราอยากให้มันมาจากความรู้สึกของวีนาจริงๆมันจะ impact กว่าใช่มันจะได้คือคนที่ฟังเขาก็น่าจะรู้สึกได้ว่าสิ่งนี้มันออกมาจากใจเราจริงๆนะมันไม่ใช่อะไรที่เราแบบคิดไว้เป็นออโต้ไพลอตที่แบบถามอันนี้ฉันจะตอบอันนี้หรืออะไรเงี้ยค่ะค่ะมงกุฎ Miss Universe หนักไหมเบาค่ะมงกุฎเบามากค่ะแล้วอะไรที่หนักเหรอคะไม่มีค่ะน่าจะ gravity ค่ะที่กดลงมาตรงนี้ที่ทำให้ผิวหนังมันค่อยๆลงมาล้อเล่นนะคะวีนาว่ามงกุฎ Miss Universe ไม่หนักภาระหน้าที่ก็ไม่หนักเหมือนกันมันเป็นสิ่งที่วีนาเนี่ยรอคอยมานานมากๆอะไรที่หนักรู้ไหมคะ process ก่อนที่วีนาจะได้มาถึงทุกวันเนี้ย8 ปีที่ผ่านมาแต่ละปีแล้วตอนที่วีนามาได้มงกุฎอ่ะมันเป็นเรื่องแบบจิบมากมันเป็นเรื่องที่เราผ่านมาหมดแล้วเราผ่านทุกอย่างอะไรที่แย่อะไรที่ดีเราผ่านมาหมดแล้วเรามาเจอสิ่งที่ดีที่สุดเดือนสิงหาคมปีที่แล้วแล้วตอนนี้เรารู้สึกว่าไม่ว่าบอสจะให้ทำอะไรไม่ว่าจะต้องไปงานไหนไม่ว่าจะต้องทำอะไรก็ตามมงกุฎเนี้ยเป็นมงกุฎที่เบามากเพราะเรา prepare for the worst มาแล้วก็เตรียมตัวตั้ง8 ปีเลิศตอนที่มันมีกระแสดราม่าเรื่องที่ว่ามาประกวดมาเอามงกุฎไม่ได้มาเอาเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าย้อนกลับไปได้อะค่ะคิดว่ายังจะตอบแบบนั้นไหมจริงๆนักข่าวถามว่าอ้าวมาประกวดแล้วเราแบบไม่ห่วงเพื่อนหรอหรืออะไรประมาณนี้นะเขาถามวีนาเราก็บอกว่าเรามาประกวดเรามาเพื่อเอามงกุฎเราไม่ได้มาหาเพื่อนแต่ว่าข่าวที่เขาไปเขียนเขาไปเขียนว่ามาเอามงไม่เอาเพื่อนมันไม่เหมือนกันนะวีนาบอกว่าวีนามาประกวดเนี่ยเพื่อเอามงกุฎไม่ได้มาหาเพื่อนเราจะได้ยินหลายปีก่อนเวลาประกวด
ค่ะ ก็คนก็จะตอบว่าอ๋อมาประกวดทำไมมาหาเพื่อนค่ะซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่ใช่ความจริงทุกคนมาประกวดทุกคนอยากได้ตำแหน่งทุกคนอยากได้มงกุฎวีนาเองอ่ะเราอยากจะ break norm ตรงนั้น stereotype ตรงนั้นที่ว่านางงามจะต้องตอบคำถามแบบนางงามดูเป็นคนจิตใจดีหลายๆคนมาได้ประสบการณ์ได้เพื่อนจริงก็เป็นสิ่งที่พี่นาได้เหมือนกันได้เพื่อนที่ดีมากๆจนถึงทุกวันนี้ก็ยังเป็นมิตรภาพที่ดีมากๆจริงแต่เราก็ต้องยอมรับว่าเรามาประกวดอะเรามาเพื่อเอามงกุฎนะเราอยากเข้าท็อป5เป้าหมายเราเคลียร์ใช่เราอยากเข้าท็อป10แล้ววินามารอบที่4แล้วอะถ้าวีนาตอบว่าวีนามาหาเพื่อนค่ะพี่ฟังพี่ไม่เชื่อนะมาหาเพื่อน4 รอบเลยเหรอหนูมาหาเพื่อน4 รอบเลยเหรอลูกหนูไม่เหนื่อยเลยเหรอมันไม่ใช่อ่ะค่ะเราก็ตอบมาจากในใจเราจริงว่าเป้าหมายของเราคือมงกุฎนะเราไม่ได้มาหาเพื่อนแต่แน่นอนว่ามิตรภาพมันคือสิ่งดีๆที่เราจะได้อยู่แล้วใช่ใช่ก็เรียกว่าเป็นวิธีการพาดหัวที่อาจจะทำให้คนอ่านตีความไปอีกแบบนึงทำร้ายดิฉันมากการพาดหัวข่าวนี้ทำร้ายดิฉันมากขออนุญาตนะคะเข้าใจหนูเลยหนูโดนด่าจากเรื่องนี้เยอะมากเลยพี่เข้าใจแต่ว่าเราก็เข้าใจว่าคนอ่านถ้าอ่านคำแบบนั้นอ่ะมันก็จะตีความไม่มีใครไปฟังสัมภาษณ์ยาวๆหรอกแต่ว่าก็เทปนี้แล้วกันมาฟังเทปนี้นะเดี๋ยวจับเป็นพาร์ทเป็นไฮไลท์ไปเลยนะพาร์ทเนี้ยให้วีนาได้พูดบ้างขอบคุณค่ะเอาล่ะมาถามเรื่องโครงการบ้างที่น้องพูดถึงเมื่อกี้คือตัวชีโร่เนาะน้องมองว่าโครงการนี้สำคัญกับผู้หญิงขนาดไหนเล่าให้ฟังหน่อยคือจริงๆจากประสบการณ์ของวีนาสิ่งที่เราเจอเลยก็คือว่าบางครั้งหรือว่าตั้งแต่เด็กเนี่ยเราจะถูกสอนมาว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็ทำงานบ้านนะเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยโตมาก็อาจจะแต่งงานกับคนที่ดีหรืออะไรเงี้ยให้เขามาดูแลเราหรือแม้กระทั่งตอนเด็กๆเราจะอ่านนิทานจะมีนิทานบอกเสมอว่าเจ้าหญิงมีโดนเหตุการณ์อะไรบางอย่างต้องการความช่วยเหลือนอนอยู่ในปราสาทแล้วก็จะมีเจ้าชายขี่ม้าขาวมาช่วยเธอนะตรงปราสาทถามว่าในชีวิตจริงอ่ะมันไม่มีพี่ก็ไม่เคยเจอค่ะพี่ก็อยากเจอเหมือนกันนะแต่ unfortunately ไม่เคยเจอมันไม่มีเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าแต่ละคนที่ทำให้เราเป็นคนสู้จนถึงทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นคุณป้าวีนาคุณย่าคุณแม่เขาสู้มาได้ด้วยตัวเองทั้งนั้นเลยอ่ะเขาตื่นเช้าตั้งใจทำงานเขามีลูกต้องเลี้ยงเหมือนกันอ่ะ5 คน 7 คนตั้งแต่สมัยก่อนอ่ะเดินไปโรงเรียน 7-8 กิโลที่เขาจะชอบเล่าให้ฟังซ้ำแล้วซ้ำอีกเวลาเราผ่านตรงนั้นอ่ะเขาทำมาหมดทุกอย่างแล้วเขาทำให้ตัวเองอ่ะสามารถประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขในชีวิตได้อ่ะมันไม่มีผู้ชายคนไหนมาช่วยเขาเลยแล้วเราเองอ่ะก็อยากที่จะยกย่องความเก่งเนี้ยของคนที่สู้ผู้หญิงที่สู้เด็กที่สู้หลายๆคนบอกกับตัวเองเลยว่าแบบเราไม่จำเป็นต้องรอคนอื่นนะไม่ใช่แค่ผู้ชายอย่างเดียวเราไม่จำเป็นต้องรอให้คนอื่นมาช่วยเราเราสามารถช่วยตัวเองได้ด้วยการที่สู้ขยันอยากเป็นอะไรเราค่อยๆพัฒนาตัวเองให้เป็นสิ่งนั้นก็เลยเป็นที่มาของ Shiro Campaign ก็เหมือนเป็นเรียกว่าเป็นอินสปิเรชันให้กับผู้หญิงที่เกิดมาไม่ได้มีชีวิตที่เพอร์เฟกต์เนาะให้สู้ต่อแล้วก็ให้มีความหวังที่จะวิ่งตามเป้าหมายให้สำเร็จเหมือนวีนาให้ได้ใช่ค่ะแล้ววีนาเชื่อเรื่องของคอมมูนิตี้ด้วยค่ะคือถ้าผู้หญิงมาอยู่ด้วยกันแล้วส่งเสริมกันอ่ะมันจะทำให้เราแข็งแกร่งมันมีพลังบวกเป็น women empowering ใช่ค่ะแล้วจะทำให้คอมมูนิตี้ของเราเนี่ยสามารถที่จะ overcome พวกแบบ stereotype หรือว่า inequality ต่างๆที่มีในสังคมได้ซึ่งในปัจจุบันมันมีน้อยลงแหละแต่มันก็ยังมีหลายอย่างที่เราสามารถที่จะทำให้มันเป็นมีความมากกว่านี้ขยายวงกว้างกว่านี้สุดท้ายแล้วพี่ขอให้วีนานิยามตัวเองหน่อยได้ไหมคะว่าวีนาเป็นผู้ชนะหรือเป็นนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้วีนาอยากเป็นวีนาคิดว่าวีนาเป็นนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ค่ะเพราะว่าคำว่าชนะมันมีขึ้นมันก็ต้องมีลงมันมีวันที่เราได้ที่1แต่ว่าการแข่งขันนั้นมันก็จบไปแล้วมันก็มีอีกหลาย area หลายขอบเขตในชีวิตที่เราอาจจะไม่ได้ชนะก็ได้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องสู้อยู่เสมอไม่ว่าเราจะเจอกับอะไรก็ตามไม่ว่ามันจะเป็นการแข่งขันไม่ว่ามันจะเป็นการเป็นนักแสดงที่เราเองก็ต้องพัฒนาตัวเองแล้วแบบเรียนรู้เพิ่มให้เข้มข้นให้เป็นคนที่ดีขึ้นวีนาเลยไม่ได้ใช้คำว่าแพ้หรือชนะมาตัดสินชีวิตของตัวเองเพราะว่าจริงๆแล้วชีวิตอ่ะมันไม่ใช่การวิ่งระยะสั้นหรือสปรินต์
แต่มันคือการวิ่งมาราธอนระยะยาวว่าสุดท้ายแล้วอ่ะใครอึดที่สุดใครที่จะไปถึงเส้นชัยในระยะไกลที่สุขภาพดีที่สุดไม่ยอมแพ้ระหว่างทางได้อ่ะชีวิตเรามีตั้ง 80-90 ปี ตอนนี้เรามี anti aging เราจะ100 ปีก็ได้ จริงค่ะ วินาชนะแค่1 ปีเองมันคือ 1% ของอีกของที่เหลือใช่แล้วที่เหลืออีก ใช่ 99% ชีวิตของเราอ่ะมันจะต้องเจออะไรอีกเยอะมากๆเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นนักสู้จริงๆอ่ะเราจะค่อยๆโหลดไอ้เปอร์เซ็นต์ที่เราแบบเป็นสีเขียวอ่ะโหลดให้ตัวเองแบบอย่างน้อยในชีวิตเนี้ยฉันก็ดีสัก 55% ก็โอเคแล้วล่ะให้มันเกินครึ่งเพราะ8 ปีแล้วก็ไม่นับแล้วกันเนาะไอ้8 ปีนั่นน่ะแต่เราก็ยังได้วินอย่างอื่นก็คือเรื่องของประสบการณ์ที่หลายๆคนก็อาจจะไม่ได้มีเหมือนเราใช่เพราะฉะนั้นความเป็นนักสู้เนี่ยเราทำได้ในทุกเรื่องในไม่ว่าจะเป็นการงานการสร้างครอบครัวการสร้างชีวิตค่ะมาพูดถึงเรื่อง MGI All Stars กันบ้างอะเราก็เป็นนางงามตัวแม่คนหนึ่งแล้วเนาะเราคาดหวังว่าเวทีนี้จะมาเป็นรูปแบบใดบ้างโอ้โหพี่อ๋อวินาว่ามันจะเป็นอะไรที่เราจะช็อกและเซอร์ไพรส์มากๆเลยแหละเพราะว่านี่มันคือการประกวด Queens of Queens คือเป็นเจ้าแม่แห่งนางงามอีกทีนึงอะใช่ไหมคือนางงามจากหลายประเทศที่เคยชนะระดับประเทศมาแล้วไปประกวดระดับโลกมาแล้วแล้วมันรวมมาอยู่ที่นี่เพื่อหาที่1 คนเดียวอะเป็นเรียกว่าเป็น All Star อีกมันคือแบบนี่มันคือมหาจักรพรรดิของนางงามอะนี่วีนาเลยว่าแบบคนที่จะชนะจะต้องเก่งมากๆเลยเพราะว่าเขาน่าจะมี challenge ที่คอยทดสอบหลายๆด้านของการเป็นนางงามหรือว่าอาจจะด้านอื่นด้วยหรือเปล่าซึ่งวีนาเองอะอยากจะเห็นทักษะหลายๆด้านว่าการเป็นนางงามเนี่ยจริงๆแล้วอะมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของแต่งหน้าทำผมอย่างเดียวคุณสามารถที่จะเต้นร้องได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะไปเยอะแล้วยุคนี้แล้วด้วยชื่อ All Stars หมายความว่ากำลังหาสตาร์คนต่อไปหรือเปล่าจะเป็นสตาร์ระดับโลกที่ไม่ใช่แค่ในระดับประเทศที่มาจากประเทศไหนก็ตามคนที่โดดเด่นที่สุดเพราะฉะนั้นตัววัดจริงๆมันจะต้องมาจากอะไรอันเนี้ยมาจากอะไรล่ะวีนาก็อยากรู้เหมือนกันก็มาลุ้นกันเราวีนาก็จะเห็นแค่ในโซเชียลมีเดียว่าโอเคเขาประกาศอะไรออกมาบ้างหลังบ้านเราก็จะไม่ได้รู้เรื่องอะไรยังไม่ได้รู้แบบใช่ทุกอย่างจะเป็นความลับหมดแล้วพอวีนาเห็นแล้วเรารู้สึกขนลุกปีนี้จะเป็นปีที่วีนารู้สึกว่าตื่นเต้นมากที่สุดอยากจะเห็นว่าใครจะเป็นผู้ชนะและการแข่งขันเนี้ยจะออกมาเป็นยังไงพี่ก็อยากรู้นะพี่อยากรู้ว่าปีหน้าหนูจะลงออสซามไหมหนูขอดูปีนี้ก่อนนะคะว่าเขาประกวดแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างแต่จากประสบการณ์แล้วก็ให้ชีพักค่ะให้ชีพักนะคะแต่ว่าน้องตอบว่าขอดูปีนี้ก่อนแปลว่าก็ไม่ได้ปิดประตูซะทีเดียวแต่ขอดูก่อนตอบแบบนี้ใจอ่อนทุกรอบแหละตั้งแต่รอบ2มีลุ้นจะมาเป็นตัวแทนไทยแลนด์ไหมพี่แบบอิมเพรสมากกับ mindset ของน้องนะเราต้องบอกว่าเราไม่เคยคุยกันแบบจริงจังแบบนี้นะวันนี้อิมเพรสมากจริงๆขอบคุณค่ะแล้ววันนี้ค่ะเราไม่ใช่แค่เห็นผู้หญิงที่ยืนบนเวทีเท่านั้นนะคะแต่เราเห็นผู้หญิงที่ยืนบนความไม่ยอมแพ้ของตัวเองด้วยและนี่คือ All Star Unfiltered ตอน EP 5 ค่ะแล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ